กราบเรียนท่านอาจารย์โชคชัยที่อยู่ต้นไม้ดนตรีไทยชมรมดนตรีไทยโรงเรียนบางรักใหญ่นนทบุรีกราบเรียนอาจารย์วีนัทและกราบเรียนอาจารย์วิรารัตน์อ้ำเมืองบอยนะคะหนูชื่อชวิสาพร้อมสุขจะมาในเพลงแขกวรเทศราวสมเด็จและเพลงแปะ3 เพลงก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ หนูขอต่ออีกเพลงนะคะ ชะตาชีวิต เลื่อนขิมนิดนึงอาจารย์วีระคานไนท์จะเล่าอะไรเป็นอย่างหนึ่งนะคะ หนูจะสอบราชภัฏดีหรือว่าจะสอบมหิดลดี เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไม่ได้รับสายมือถือเครื่องนี้ เดี๋ยวไนท์จะโทรไปหาเองว่าจะให้สอบกับอาจารย์ก่อน หรือจะให้สอบกับครูบอย เพราะว่าหนูต้องสอบกับอาจารย์วีนัทก่อนขั้นแรกขั้นที่ 1หนูต้องสอบกับอาจารย์วีนัทก่อนหนูเลยตีออกยูทูบเบอร์ก่อนขอบคุณค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้นายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ